มีการปฏิบัติตัวบางอย่างที่สามารถช่วยลดความดันได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยานะคะเดี๋ยววันนี้หมอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทาง Channel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะเล่าให้ฟังนะคะว่ามีการปฏิบัติตัวบางอย่างค่ะที่สามารถช่วยลดความดันได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยานะคะอันแรกเลยก็คือลดน้ำหนักค่ะสำหรับท่านใดที่น้ำหนักเยอะนะคะการที่หมอบอกว่าคนไข้น้ำหนักเยอะเราจะดูจากค่าที่เขาเรียกว่า BMI นะคะโดยค่า BMI นะคะเราก็จะคิดจากน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะหารด้วยส่วนสูงหน่วยเป็นเมตรนะคะอย่างเช่นคนไข้หนัก100กิโลกรัมสูง 1.8 เมตรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้100หาร 1.8 แล้วก็หารอีก 1.8 อยู่ข้างล่างนะคะค่าก็จะออกมาได้30นะคะซึ่งก็จะเกิน25อยู่อันนี้ก็น่าจะลดน้ำหนักพอเราลดน้ำหนักได้90แล้วก็มาคิด BMI อีกว่าลงมา10โลแล้วนะได้90แล้วก็เอา90หาร 1.8 หาร 1.8 เท่าเดิมนะคะปรากฏว่าก็จะได้27นะคะ27ก็ยังเกิน25อยู่นะคะแต่ว่าก็ยังดีแล้วก็ยังลดน้ำหนักมาได้ก็ลดต่อค่ะอย่างเช่นลดมาได้อีก10โลก็จะเป็น80ก็เอา80หาร 1.8 คูณ 1.8 แบบนี้นะคะก็จะได้24แล้วอันนี้ก็จะน้อยกว่า25แล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำหนักที่โอเคละโดยทั่วไปนะคะเราก็แนะนำ BMI ที่อยู่ในช่วง 18.5 ถึง 22.9 นะคะนอกจากที่เราควบคุมน้ำหนักโดยที่รักษา BMI เท่านี้นะคะอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องดูแลก็คือเส้นรอบเอวนะคะโดยเส้นรอบเอวของผู้ชายนะคะก็ควรจะน้อยกว่า90เซนติเมตรแล้วก็เส้นรอบเอวของผู้หญิงก็ควรจะน้อยกว่า80เซนติเมตรนะคะวิธีวัดเส้นรอบเอวค่ะก็คือเราวัดตรงผ่านตรงสะดือนะคะไม่ใช่เหนือสะดือหรือว่าใต้สะดือแล้วก็เวลาวัดอะค่ะก็คือวัดแค่พอดีนะคะไม่รัดแบบแน่นเกินไปนะคะข้อที่2ก็คือการออกกำลังกายนะคะสำหรับการออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักแล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจนะคะเขาจะเรียกว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกอันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายที่กล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆหลายๆมัดจะทำงานพร้อมกันหรือว่าทำงานสลับกันอย่างต่อเนื่องก็ควรจะออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ5วันถ้าช่วงไหนที่ไม่ออกกำลังกายก็ไม่ควรจะติดต่อกันเกิน2วันนะคะอันนี้คนไข้ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะออกกำลังกายที่ระดับไหนก็จะมี2อย่างก็คือออกระดับปานกลางกับออกกำลังกายระดับมากนะคะออกกำลังกายระดับปานกลางเนี่ยอันนี้ก็หมายถึงว่าการออกกำลังกายจนชีพจรเต้นร้อยละ 50-70% ของชีพจรสูงสุดตามอายุโดยชีพจรสูงสุดก็จะคำนวณจาก220ลบอายุในหน่วยปีนะคะสมมุติว่าคนไข้อายุ60ปีอย่างนี้นะคะก็เอา220ไปลบ60ก็จะได้160นี้ชีพจรก็ควรจะเต้น 50-70% ของ160ก็คือ80ถึง112ครั้งถ้าเกิดไม่อยากจำตัวชีพจรอันนี้ก็ดูง่ายๆเลยก็คือในการออกกำลังกายระดับปานกลางอะค่ะคนไข้ก็ยังสามารถพูดเป็นประโยคอย่างต่อเนื่องได้นะคะอันนี้ควรจะรวมแล้วเป็นระยะเวลาสัปดาห์หนึ่งการออกกำลังกายแบบนี้ก็คือ150นาทีนะคะการออกกำลังกายแบบนี้ก็อย่างเช่นการเดินเร็วการว่ายน้ำเร็วนะคะการตัดหญ้าหรือว่าเต้นแอโรบิกแบบเบาๆค่ะมีอีก1ระดับเขาเรียกว่าออกกำลังกายระดับหนักนะคะอันนี้ก็จะให้ออกกำลังกายจนชีพจรเต้นร้อยละ 70-85 ของชีพจรสูงสุดก็คือคิดแบบเมื่อกี้นะคะแต่ว่าชีพจรจะเต้นเร็วกว่าอันนี้ควรจะทำอย่างน้อยสัปดาห์ละ75นาทีเมื่อกี้คือ150นาทีอันนี้คือ75นาทีก็คือทำลดลงเหลือแค่ครึ่งเดียวก็ได้หรือว่าจะทำครั้งละ10นาทีเป็นเวลารวมๆกันวันละ30นาทีแต่ว่าสัปดาห์ละอย่างน้อยแค่3วันเท่านั้นนะคะอย่างไรก็ตามในคนไข้ความดันแล้วก็คนไข้ไตบางกลุ่มนะคะคนไข้บางทีก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องหัวใจเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะคนไข้บางกลุ่มก่อนออกกำลังกายจำเป็นจะต้องปรึกษาแพทย์ร่วมด้วยนะคะอย่างเช่นคนไข้ที่มีความดันตัวบนเกิน180มิลลิเมตรประหลอดหรือว่าความดันตัวล่างเกิน110มิลลิเมตรประหลอดคนไข้ที่มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกโดยเฉพาะพอเวลาออกแรงนิดๆหน่อยๆหรือว่าเจ็บอกแม้ขณะยังพักอยู่นะคะ
คนไข้ที่มีหัวใจล้มเหลวคนไข้ที่มีหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือว่าหัวใจเต้นเร็วผิดปกติคนไข้เบาหวานที่ระดับน้ำตาลยังคุมได้ไม่ดีหรือว่าคนไข้ที่ตอนนี้ยังมีภาวะการเจ็บป่วยเฉียบพลันอันนี้ก็อย่าเพิ่งออกกำลังกายนะคะรวมทั้งผู้สูงอายุอะค่ะอันนี้ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายนะคะและสำหรับวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่มีคำถามค่ะสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะและท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลวันนี้สวัสดีค่ะ